สวัสดีครับเรามาต่อกันในคลิปที่2นะครับอาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องหรืออาจจะไม่ต่อเนื่องนะเท่าความกันนิดนึงนะครับผมได้รับเครื่องนี้มานะครับก็อาการแรกก็คือว่าเปิดสักพักหนึ่งแล้วก็ดับไปนะครับซึ่งตัวที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นรีเลย์นะครับรีเลย์ลักษณะนี้นะก็ส่วนมากถ้าอาการเปิดสักพักแล้วดับไปเองเนี่ยก็จะเป็นรีเลย์นะครับหรือไม่ก็วงจรรีเลย์เสียนะครับก็ส่วนมากจะรีเลย์นะพอเปลี่ยนรีเลย์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยด้วยเครื่องนี้มี2ระบบครับ2ระบบนะคือติ๊ก200 2ระบบมี MMA กับติ๊กนะครับพอเปลี่ยนแล้วนะครับระบบก็ทำงานได้ตามปกติแต่ว่าระบบติ๊กเนี่ยหรือว่าระบบไฟสูงในเครื่องนี้นะครับเกิดดันไม่ทำงานนะคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือว่า1เราจะต้องตรวจสอบว่าไฟที่ออกจากชุดนี้มีไหมนะครับซึ่งไฟนี่ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมทดสอบไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับออกมาแล้วก็เข้าไปในหม้อแปลงไหมนะครับแล้วก็การที่จะเข้าหม้อแปลงหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่รีเลย์ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับจะทำงานหรือไม่ทำงานนะรีเลย์ตัวนี้ก็จะมีไฟมาจากหน้าเครื่องตรงนี้นะครับประมาณ 50-60 โวลต์ไฟที่จะลงมาเปิดรีเลย์ให้ทำงานไม่ทำงานนะครับซึ่งเราจะต้องตรวจสอบว่า1มีไฟไหม2รีเลย์ทำงานได้ไหมนะครับมีไฟมาไหมแล้วก็รีเลย์สั่งทำงานไหมถ้ารีเลย์ไม่เสียทุกอย่างไม่เสียก็จะมาอยู่ที่หม้อแปลงแล้วก็ชุดนี้นะครับซึ่งชุดนี้ก็น่าจะตรวจซ่อมไม่ยากนะครับมี R มีไดโอดนะครับโดยประมาณนี้นะเพราะเราต้องมาที่ตัวรีเลย์ตัวนี้ก่อนว่าทำงานหรือไม่นะครับคราวนี้เราก็จะตรวจสอบก่อนนะครับว่าเครื่องเขาทำงานได้ตามปกติไหมนะครับก็อันดับแรกเราจะต้องตรวจสอบว่า MMA นี่ทำงานได้ไหมนะครับซึ่งถ้าจากคลิปที่แล้วนี่ทำงานได้แต่ว่าคลิปนี้ผมก็เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะครับคราวนี้เราตรวจสอบก่อนว่า MMA ทำงานได้หรือไม่นะครับเราก็จะตรวจสอบตรงนี้นะครับหรือว่าจะตรวจสอบที่หน้าเครื่องเลยก็ได้เอาหน้าเครื่องเลยง่ายๆนะครับหน้าเครื่องเลยนะผมก็จะใช้หลอดไฟนะครับต่อที่ขั้วเชื่อมนะครับขั้วบวกขั้วลบนะแต่ยังจะไม่ให้ติ๊กทำงานนะเป็น MMA ก่อนลักษณะนี้นะครับเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วแสดงว่าระบบ MMA ทำงานได้ตามปกตินะครับตามปกตินะแต่เวลาที่เรากดมาที่ติ๊กครับติ๊กก็จะดับปกตินะเวลาเราสั่งงานหลอดไฟก็จะติดนะครับแต่บางรุ่นก็หลอดไฟก็ขาดไปเลยเพราะว่าติ๊กเขามีไฟสูงมากนะครับแต่เครื่องนี้ไม่ขาดเวลาผมกดสั่งงานติ๊กจะได้ยินเสียงโซลินอยด์ทำงานดังตึ๊กแรงๆครั้งหนึ่งนะครับ3 2 1นี่ครับอันนี้ระบบติ๊กทำงานนะครับระบบติ๊กสั่งงานแล้วมีไฟออกนะครับมีไฟออกแต่ว่าคราวนี้เจ้าตัวอาร์คระบบไฟแรงสูงไม่อาร์คนะครับเราจะเห็นไฟแรงสูงอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยไอเสาแรงสูงตรงนี้ไม่กระโดดนะครับไม่กระโดดนะแต่ว่าไฟออกแล้วเนี่ยไฟออกหน้าเครื่องปกตินะครับเวลาเรากดนะไฟตรงนี้หน้าเครื่องประมาณ 5-60 โวลต์นะครับหรือแล้วแต่ที่เขาจะออกแบบมาก็จะวิ่งผ่านมาที่สายดำสายแดงตรงนี้ครับสายดำสายแดงตรงนี้วิ่งมาที่รีเลย์ให้รีเลย์ในระบบติ๊กทำงานครับเนี่ยตรงนี้เราคาดว่าไฟจากตรงนี้จะมาแล้ว 5-60 โวลต์จะมาแล้วนะครับชุดที่1นะชุดที่2ครับไฟจากจุดนี้เป็นไฟไฮโวลต์ครับก็น่าจะมาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสงสัยก็คือรีเลย์ทำงานหรือไม่คราวนี้ซึ่งเราจะตรวจสอบไฟตรงนี้ก่อนว่าตรงไหนเป็นไฟบวกไฟลบนะครับไฟบวกไฟลบนะตรงนี้เราจ่ายไฟพักประมาณ30โวลต์น่าจะ30โวลต์ได้ครับรีเลย์ถึงจะทำงานเราก็ต้องเอาแผงนี้ออกมาซ่อมอีกรอบหนึ่งแล้วก็จ่ายไฟข้างนอกเข้าไปดูตรวจสอบรีเลย์ว่าทำงานหรือไม่ทำงานซึ่งเราตรวจสอบไม่ได้นะครับตอนนี้เราไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับคราวนี้ผมก็จะจับแรงดันก่อนผมจะตั้งโวลต์มิเตอร์นะครับเราจะต้องดูว่ามีไฟเข้ามาที่จุดนี้ไหมนะครับอันดับแรกเราก็จะประมาณนี้ก่อนแยกก่อนนะแยกออกมาอย่างนี้เลยนะครับแดงเป็นบวกนะบางครั้งแดงเป็นบวกดำเป็นลบหรือว่าแดงเป็นลบก็มีนะครับแต่ตัวนี้ส่วนมากแดงจะเป็นบวกตรงนี้โอเคเรามาลองดูครับว่าจะมีไฟออกมาเท่าไหร่เปิดแล้วนะเปิดให้ติ๊กทำงานแล้วกดครับกดปั๊บที่หน้าเครื่องก็จะติดตรงนี้นะครับดูหลอดไฟด้วยนะหลอดไฟติดนะเนี่ยหลอดไฟตรงนี้จะติดแดงนะครับเนี่ยหลอดไฟติดแดงแล้วไฟก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับไฟมาตรงนี้นะไฟมาตรงนี้ก็จะวิ่งเข้าที่รีเลย์นะครับตรงนี้นะพอ
ราวนี้ผมลองต่อตรงดูผมต่อตรงแล้วนะตอนนี้ต่อตรงจะมีไฟอยู่59 60 โวลต์ไฟ60 โวลต์จะวิ่งมาจุดนี้ครับวิ่งมาจุดนี้แล้วก็เข้าไปที่รีเลย์นะครับปิดแล้วนะไฟมาแล้วไม่หลวมแน่นอนนะครับเนี่ยตอนนี้ไฟมาแล้วไฟมาที่ขั้วบวกขั้วลบตรงนี้แล้วแดงเป็นบวกนะครับตรงนี้เป็นบวกนะตรงนี้เป็นลบนะครับก็จะวิ่งเข้าที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่รีเลย์ทำหรือไม่ทำเราไม่รู้คราวนี้เราต้องดึงแผงนี้ออกมาตรวจซ่อมรีเลย์ก่อนมาตรวจเช็คว่ารีเลย์ทำหรือไม่ทำนะครับแล้วก็จะมีสายสีแดงสีดำตัวนี้อีกชุดหนึ่งเป็นไฟไฮโวลต์อันนี้เป็นไฟเข้ามาแหล่งจ่ายไฟหลักนะครับเนี่ยมาจากไฟแรงสูงซึ่งตัวนี้น่าจะมีนะครับน่าจะมีอยู่แล้วเราจะเช็คยังไงว่ามีไม่มีคราวนี้เราก็ใช้หลอดไฟนะครับซึ่งปกติหน้าเครื่องมีแล้วนะครับหน้าเครื่องเราตรวจได้หลอดไฟแล้วตรงนี้ก็ออกมาด้วยขั้ว C เดียวกันนะครับไม่ปรากฏว่าสายขาดนะเนี่ยไอสายเส้นนี้ไม่เคยปรากฏว่าขาดหรือหลวมนะแต่ก็น่าจะไม่หลวมนะครับเราเช็คครับก็เปิดปกติผมเปิดแล้วนะเวลาสั่งให้ติ๊กทำงานครับผมกดตัวนี้อันนี้ก็จะแดงไปด้วยนี่ครับลักษณะนี้อันนี้ปกติเขาวิ่งออกไปหน้าเครื่องไอตัวหลอดแดงๆตรงเนี้ยนะครับหลอดไฟแดงๆตัวนี้จะวิ่งมาที่สายเส้นนี้เราก็จำสายเข้าไปแล้วเขาจะเข้าไปที่รีเลย์ครับเนี่ยรีเลย์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เพราะฉะนั้นต้องดึงแผงตัวนี้ออกมาซ่อมข้างนอกนะครับโดยจ่ายไฟเข้าไปสัก30 โวลต์หรือ60 โวลต์ดูตรงนี้เป็น60 โวลต์นะจ่ายเข้ามาขั้วนี้นะครับแล้วรีเลย์จะทำไหมเราก็ต้องตรวจสอบดูอีกรอบนึงนะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ถอดเจ้าตัวแผงไฟ300ออกมาเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นเครื่องปกตินะครับแผงล่างสุดตรงนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นแผงpower supply หรือว่าแผงไฟ300ก็ได้นะครับซึ่งไอชุดไฟ300จริงๆก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะผมต้องใช้มือปิดก็จะอยู่เท่านี้โดยประมาณนี้นะครับก็จะมีไดโอดบิดตรงนี้นะครับไฟลายนิวตันอะไรเข้ามาตรงนี้อันนี้รีเลย์นะครับวงจรซอฟต์สตาร์ทดีเคาซิ่งนะครับแล้วก็ไฟออกด้านนี้ไป300 กว่าโวลต์นะออกตรงนี้แต่คราวนี้ไอชุดนี้เป็นชุดระบบไฟแรงสูงเข้ามาหรือว่าระบบติ๊กนะครับก็เขาจะรับไฟเข้ามาที่จุดนี้ตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่อไปที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแผงกลางที่ออกไปหน้าเครื่องนะครับหน้าตู้นะเขาก็จะต่อจุดนี้เข้ามานะครับจุดนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะต่อจุดนี้นะครับขออนุญาตแทนกล้องหน่อยนะก็จะอยู่ที่จุดนี้นะครับจุดนี้นะเนี่ยจุดที่ผมต่อหลอดไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟไฮโวลต์นะครับเป็นไฟไฮโวลต์นะจุดเดียวกันที่ออกไปหน้าเครื่องก็คือจุดนี้นะครับข้ามมาตรงนี้นะก็มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะเส้นหนึ่งก็จะเข้าที่หม้อแปลงโดยตรงอีกเส้นหนึ่งก็จะผ่านรีเลย์ก็คือทำหน้าที่เป็นสวิตช์เท่านั้นเองครับเจ้าไฟตรงนี้แหละจะเข้าหม้อแปลงไหมถ้าไฟเข้าหม้อแปลงเสร็จแล้วเนี่ยระบบไฮโวลต์ก็จะทำงานครับก็จะเกิดการอาร์คขึ้นมาถ้าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับซึ่งส่วนมากที่เราเจอนี่ไดโอดก็ไม่ค่อยเสียพวกพวกนี้ก็ไม่ค่อยเสียครับดูสภาพใหม่ๆอยู่ตอนนี้นะครับเราก็ต้องมาตรวจสอบว่าเจ้ารีเลย์ตัวนี้ทำงานไหม1นะครับรีเลย์ไม่ทำงาน1รีเลย์เสียหรือวงจรขับรีเลย์มีปัญหาซึ่งวงจรขับรีเลย์ก็จะมีเท่านี้นะครับมี R อยู่1 2 3มีซีเนอร์มีไดโอดอะไรอยู่นี่ครับมีคาปาซิเตอร์เนี่ยครับตรงนี้นะคาปาซิเตอร์แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับคราวนี้หลักการทำงานคร่าวๆนะไฟบวก60 โวลต์ที่ผมแต้มจุดแดงๆตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับไฟบวก60 โวลต์ตัวนี้ก็เป็นกราวหรือว่าเป็น0 โวลต์นะครับบวกกับลบนั่นเองนะครับไฟบวกจะเข้ามาชุดนี้พอเข้ามาเสร็จก็จะผ่านตัวด้านฐานตัวนี้ครับ 1K ประมาณนี้นะครับแรงดันอยู่ประมาณสักเต็มที่ก็ประมาณ60 โวลต์65 โวลต์โดยประมาณนี้ครับเจ้าไฟ560 โวลต์ตัวนี้ก็จะมารอที่ขา C นะครับหรือว่าจะวิ่งไปที่รีเลย์นะครับมารอที่ขา C นะแล้วรีเลย์จะทำงานได้ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับจะต่อรีเลย์ลงกราวไปโดยผ่าน R พวกนี้นะครับ R พวกนี้แล้วก็มีซีเนอร์ไดโอดค่อมไฟอยู่นะครับตัวนี้เป็นซีเนอร์ประมาณ24 โวลต์เราจะรู้ได้ไงว่าซีเนอร์ค่อมไฟไม่ค่อมไฟตัวไหนเป็นซีเนอร์ตัวไหนเป็น 1N4118 นะครับก็เบื้องต้น ถ้าเป็นซีเนอร์ค่อมไฟเนี่ยซีเนอร์เขาจะลงกราวอยู่ขาหนึ่งนะครับซีเนอร์เขาจะลงกราวขาหนึ่งตรงนี้คือกราวนะเนี่ยคือลบนะเราก็จิ้มเลยครับขาไหนที่ตัวแดงๆตัวเนี้ยตัวไหนที่ต่อกับกราวตัวนั้นก็คือเป็นซีเนอร์ไดโอดอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะเนี่ยตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้ขานี้ตัวนี้คือซีเนอร์ไดโอดครับตัวนี้คือซีเนอร์ไดโอดนะเนี่ยซีเนอร์ไดโอดตัวนี้จะทำหน้าที่อะไร
จะทำหน้าที่บล็อกไฟไว้ไม่ให้เกิน24โวลต์นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าไฟจากจุดหน้าตู้ตรงนี้มามันประมาณ50โวลต์60โวลต์ครับถ้ามาเสร็จมามากเท่าไหร่เนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะรับไฟแค่24โวลต์ที่ขา B นะครับแล้วก็ส่งไฟ24โวลต์เนี่ยส่งไฟ60โวลต์เนี่ยลดไฟลงไปครับให้ออกไปที่คอยรีเลย์ตัวนี้แค่24โวลต์ไม่ให้รีเลย์เสียหายนะครับคราวนี้เราก็มาดูครับมาดูการทำงานของเขาคราวนี้ผมจะปล่อยไฟเข้ามา60โวลต์นะครับลองดูนะจะใช้ชุดนี้นะขยายขึ้นมาหน่อยนึงผมจะใช้ชุด DC to DC ตัวนี้นะครับปล่อยไฟเข้ามา60โวลต์นะเปิดเข้ามาปั๊บนะครับเปิดเข้ามาเสร็จก็จะตั้งอยู่ที่60โวลต์อันนี้คือ60โวลต์นะครับปิดก่อนนะปิดก่อนนะครับก็จะเอาไฟเข้ามาเลยเพราะว่าไฟที่หน้าเครื่องนี่มาประมาณ60โวลต์ก็จะเอาตรงนี้เลยนะครับบวกกับลบเข้าตรงนี้นะครับแล้วเราก็ฟังเสียงดีเลย์ว่าทำงานไหมนะครับในเบื้องต้นเราฟังเสียงดีเลย์ว่าจะทำงานไหมเดี๋ยวพลิกขึ้นมาเลยดีกว่าดีเลย์อยู่ตรงนี้ดีเลย์อยู่ตรงนี้นะคราวนี้ก็จะมีคอยรีเลย์นะครับตำแหน่งคอยรีเลย์ก็คือตรงนี้คือคอยไฟเลี้ยงตรงนี้คือคอนแทคนะครับคอนแทคนะลองดูครับคราวนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยไฟเข้ามาคือปล่อยไฟเข้ามานิดนึงประมาณ23โวลต์นะครับปล่อยเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวก่อนผมปล่อยเข้ามาประมาณ23โวลต์ก็จะมีไฟส่วนหนึ่งไหลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคอยรีเลย์ยังไม่ทำงานนะตรงนี้คือคอนแทคนะครับยังไม่ทำงานนะมีไฟเข้ามาไหมลองดูครับลบอยู่ตรงนี้ลบอยู่ตรงนี้นะไฟผ่านคาบาขา C ตรงนี้20โวลต์เนี่ยครับมีไฟประมาณ20โวลต์ละวัดคอมรีเลย์ได้อยู่ที่ประมาณ3โวลต์ประมาณ3โวลต์เขายังไม่ทำงานนะครับขา B เนี่ยก็มีไฟแล้ว4โวลต์นะครับแต่ยังไม่ทำงานทรานซิสเตอร์ยังไม่ทำงานครับยังทำไม่ได้คราวนี้ผมปล่อยไฟเข้าไป60โวลต์นะ3 2 1ผมได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานติ๊กหน่อยๆนะครับได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานนะนี่ครับรีเลย์ทำงานแล้วนะครับทำงานแล้วนะคราวนี้เราวัดไฟคอมรีเลย์ครับจะต้องได้24โวลต์ตรงนี้นะแต่ตรงนี้ได้12โวลต์มีปัญหานะครับบางคนจ่ายไฟเข้ามาแล้วรีเลย์ทำงานได้ยินเสียงนะตรงนี้รีเลย์ทำงานครับแต่ทำไมมีปัญหาเวลาที่เรากดครับเวลาที่เรากดเชื่อมเนี่ยไอชุดนี้เขาไม่เปิดครับรีเลย์บางทีเปิดรีเลย์บางทีเปิดบางทีไม่เปิดนะครับเรามาวิเคราะห์กันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ถ้ารีเลย์ทำงานได้สมบูรณ์ตรงนี้ต้องมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ24โวลต์ตกคอมเขาแต่ตอนนี้ได้11โวลต์ครับไฟเข้าขากลางตรงนี้นะไฟเข้า50โวลต์นะจากไฟเข้าจริงๆคือตรงนี้คือ60โวลต์นะครับ60โวลต์ผ่าน R ตัวนี้มาครับเหลืออยู่ที่ประมาณ49โวลต์จาก49โวลต์ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นำกระแสนะครับให้ผ่านได้แค่11โวลต์เนี่ยผ่านได้แค่11โวลต์ไฟมาทั้งหมด60โวลต์นะครับได้แค่นี้นะคราวนี้ซีเนอร์อยู่ตรงนี้ครับซีเนอร์อยู่ตัวนี้เราวัดคอมซีเนอร์ครับซีเนอร์จะต้องได้อยู่ที่24โวลต์แต่ซีเนอร์ได้13โวลต์มีปัญหานะครับมีปัญหานะถามว่าทรานซิสเตอร์เสียไหมทรานซิสเตอร์ไม่เสียครับปัญหาน่าจะเกิดจากซีเนอร์ตัวนี้ซีเนอร์เนี่ยจริงๆเขาจะต้องค่อมแรงดันอยู่ที่24โวลต์ครับตัวซีเนอร์ถ้าเราวัดวิเคราะห์ในวงจรนะถ้าไฟมาขนาดนี้ซีเนอร์ต้องได้อยู่ที่24โวลต์อันนี้วัดคอมเข้าไปได้แค่10กว่าโวลต์นะครับ10กว่าโวลต์นะ11 12ผมปิดก่อนผมปิดไฟตรงนี้ลงนะครับปิดแล้วนะปิดเสร็จคอนแทคยังทำงานอยู่เพราะว่าคอนแทคเขาต่อไปแล้วนะครับวงจรเขาต่อไปแล้วนะเนี่ยผมปิดไปเลยปิดไปเลยนะครับปิดแล้วนะตอนนี้ปิดไปแล้วได้ยินเสียงรีเลย์หยุดแล้วนะครับเปิดใหม่นะครับคราวนี้เปิดนะเปิดปั๊บขึ้นมาผมเปิดแล้วนะเปิดปั๊บเนี่ยไม่ทำมีไฟเข้ามา60โวลต์แล้วนะครับแต่เปิดรอบนี้ไม่ทำงานจะเป็นลักษณะนี้ครับคือเสียบ้างไม่เสียบ้างแล้วอะไรเสียคราวนี้เนี่ยไม่ทำงานแล้วนะแต่วัดแรงดันครับวัดแรงดันตกคอมได้14ได้15โวลต์นี่ครับมีไฟเข้ามาเหมือนปกตินะอันนี้ลบนะอยู่ตรงนี้
วัดแรงดันตกค่อมซีเนอร์ได้13โวลต์เข้ามาที่ขาปาซิเตอร์เข้ามาที่ขา C นี้ได้48โวลต์มาจากจุดนี้60โวลต์ผ่านมาเหมือนเดิมนะครับผ่านมาได้48โวลต์ทรานซิสเตอร์ปล่อยไฟออกมาแค่12โวลต์ครับจริงๆทรานซิสเตอร์ตรงนี้ขา E ตรงนี้ต้องปล่อยไฟมาให้ได้24โวลต์ภาพวัดตรงนี้ต้องได้24โวลต์วัดตรงนี้จะต้องได้ประมาณ24โวลต์ครับแต่ได้11โวลต์ตรงนี้คอมซีเนอร์ครับคอมซีเนอร์24โวลต์แต่ได้11โวลต์ผมปล่อยไฟเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เดี๋ยวลองดูใหม่นะจะได้ไหมคราวนี้ผมจะเอาไฟตรงนี้ออกแล้วเข้าใหม่ลองดูนะครับเปิดไฟเข้ามาตอนนี้ไฟมาแล้วไฟมาแล้วนะลองเปิดดูครับเปิดดูนะ3 2 1ไม่ทำนี่ครับไม่ทำนะทั้งที่ไฟมาปกตินะแต่ตอนแรกเปิดแล้วทำงานเนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับเราจะวิเคราะห์ยังไงต่อนะครับเนี่ยไฟไม่มาแป๊บนึงตรงนี้ไฟ60โวลต์นะครับเอาไฟจริงเข้ามาที่ประมาณ60โวลต์แล้วรีเลย์ก็ยังไม่ทำงานเนี่ยได้แค่10โวลต์ครับเนี่ยได้แค่นี้เองขา B เราวัดเก็บไว้ขา B ได้11โวลต์นะขา C ได้50โวลต์ขา E ได้11โวลต์ซีเนอร์ไดโอดได้10โวลต์ตัวซีเนอร์ไดโอดมีปัญหาครับตอนนี้ปิดก่อนคราวนี้มาดูวงจรครับมาดูวงจรนะวงจรผมสเก็ตออกมานะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับแต่เอาหลักการนะเอาหลักการนะครับมาดูวงจรนะครับคราวนี้นี่คือวงจรเขานะไฟ60โวลต์ครับไฟ60โวลต์เต็มที่ประมาณ60-70โวลต์จะไหลผ่านต้นทาน 1K นะครับ 1K แล้วก็มาที่ทรานซิสเตอร์มาที่ขา C ตัวนี้นะครับแล้วก็ไอ้60โวลต์ตัวนี้ครับจะต้องไหลผ่านตัวต้นทานมาเพื่อมาเปิดให้ขา B ตัวนี้ทำงานอันนี้ B อันนี้ C E นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะแต่ให้เข้าใจว่าไฟตรงนี้มี60โวลต์ถ้าเขาเป็นสวิตช์ 100% ไปเลยเนี่ยไฟ60โวลต์จะไหลลงมาที่รีเลย์อันนี้คือรีเลย์นะครับอันนี้คือรีเลย์นะอันนี้คือรีเลย์ถ้าไฟ60โวลต์มาที่รีเลย์เนี่ยยังไงรีเลย์ก็ขาดครับรีเลย์24โวลต์ครับตรงนี้รีเลย์24โวลต์เพราะฉะนั้นรีเลย์เขาต้องทำงานได้อยู่ที่ประมาณ24ถึง25-26โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์เหมือนวาล์วเหมือนวอลลุ่มด้วยนะครับลักษณะก็คือไฟมา60โวลต์จะต้องผ่านจากทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกไปแค่ประมาณ24โวลต์ครับแต่จะผ่านได้มากได้น้อยนั้นจะอยู่ที่ขา B ครับขา B จะทำหน้าที่ในการปรับถ้าขา B ไฟมาแรงนะครับไฟมาแรงทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ยอมให้ไฟผ่านได้มากขึ้นประมาณนี้นะเอาประมาณนี้ตรงนี้เป็นเหมือนเราบิดลูกบิดวอลลุ่มนะถ้าเราบิดให้ไฟตรงนี้มา60โวลต์เหมือนกันแต่ผ่าน R ตัวนี้มา 56K อาจจะเหลือไม่กี่โวลต์ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าจะต้องได้แค่24โวลต์ถ้ามา24โวลต์สูงสุดแล้วไฟตรงนี้ก็จะให้ผ่านรีเลย์จะให้ผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้ได้แค่24โวลต์ประมาณนี้แต่ตอนนี้เราวัดตรงนี้ได้อยู่ที่11โวลต์ประมาณ10ถึง11โวลต์10ถึง11โวลต์ขา E ก็เลยออกได้แค่10ถึง11โวลต์โดยประมาณนี้ครับแต่ไฟมารอตรงนี้ประมาณ49โวลต์50โวลต์เพราะว่าเขาผ่าน R ผ่านอะไรมานะครับผ่านลงมาหน่อยนึงก็เลยไฟก็เลยไม่ได้มาเต็มที่60โวลต์เขาต้องดรอปตรงนี้ก็ต้องดรอปลงไฟลงมาเพราะฉะนั้นตัวที่น่าสงสัยสุดก็คือซีเนอร์ตัวนี้ครับซีเนอร์ตัวนี้ถ้าไฟมาเต็มที่จะต้องวัดได้แค่ต้องวัดคอมได้24โวลต์ครับ24โวลต์ถามว่าเสียไหมไม่แน่ใจอาจจะไม่เสียหรืออาจจะรั่วหรืออาจจะไม่รั่วด้วยอาจจะทำงานตกคอมแรงดันไม่ได้24โวลต์ครับเขาอาจจะดึงไฟลงไปเยอะไฟผ่านได้แค่10กว่าโวลต์นะครับส่วน C ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไร C ตัวนี้มีหน้าที่ในการซอฟต์สตาร์ทครับไฟเขาจะดึงไฟมาเขาเวลาไฟวิ่งมาเต็มที่แล้วเนี่ยเขาจะดึงหน่วงเวลาไว้นิดนึงตามค่าของเขาให้ลักษณะหน่วงไว้ก่อนเป็นซอฟต์สตาร์ทในตัวนี้ครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นไดโอดผมไม่แน่ใจว่าเอามาเพื่อป้องกันไอ้ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าลักษณะ
ค่อมไดโอดเขาค่อมลักษณะนี้ครับจะมีปกติจะมีไดโอดตัวหนึ่งต่อป้องกันย้อนกลับดีเลย์ก็น่าจะเป็นไดโอดตัวนี้ถ้าดูตามลักษณะนะครับประมาณนี้นะไฟไฮโวลต์ก็จะมาที่คอนแทคของดีเลย์ครับตามที่ผมพูดตรงนี้นะจากนั้นเมื่อเรากดที่หน้าเครื่องกดปื๊ดขึ้นมาไอ้ไฟไฮโวลต์จุดนี้ก็วิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วก็วิ่งมาจากหน้าตู้ตรงนี้60โวลต์ก็วิ่งผ่านทรานซิสเตอร์มาทรานซิสเตอร์ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ซึ่งไม่ได้เป็นสวิตช์แบบ 100% เลยจะเป็นสวิตช์เหมือนวอลลุ่มจะให้ไฟมากไฟน้อยตามการปรับของขา B ถ้าไฟที่ขา B เข้ามากไฟที่ออกจากขา C ลงขา E ก็ออกมากนะครับแต่ตอนนี้ไฟเข้า10โวลต์ก็ออกประมาณ10โวลต์เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องได้24โวลต์ถ้าได้24โวลต์ตรงนี้ก็ต้องออกประมาณ24โวลต์รีเลย์ถึงจะทำงานได้นะครับก็ทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะฉะนั้นซีเนอร์ตัวนี้เป็นอันดับแรกที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับทรานซิสเตอร์ทำงานได้ไหมทำงานได้หรือทรานซิสเตอร์อาจจะมีปัญหาเองแต่เราตรวจสอบซีเนอร์ก่อนเพราะว่ามีไฟเข้ามาทั้ง60โวลต์แล้วทำไมซีเนอร์ได้แค่24โวลต์ซีเนอร์ตัวนี้อยู่ตรงไหนก็อยู่ในส่วนนี้ครับตรงนี้เราวัดซีเนอร์ผมพาวัดไปแล้วขาหนึ่งเขาจะลงกราวอันนี้คือลบนะอันนี้คือลบนะครับวัดดูใหม่อีกรอบหนึ่งซีเนอร์ถ้าซีเนอร์เขาต่อลักษณะถ้าขาหนึ่งดึงลงกราวเขาจะต่อค่อมไฟนะครับเขาจะต่อค่อมไฟไว้เขาจะทำหน้าที่ดึงลงกราวไว้นะครับค่อมไฟนะถ้าเขาต่อเป็นไดโอดธรรมดาก็ต่อได้นะครับเนี่ยซีเนอร์ตัวนี้นะเขาจะรับไฟมาจากไดโอดตัวนี้นะครับจากไดโอดตัวนี้นะเนี่ยครับจากไดโอดปล่อยไฟมาวิ่งตรงมาตามนี้นะครับวิ่งออกมานี้ลงตรงนี้ค่อมไฟไว้นะครับค่อมไฟไว้ค่อมไม่ให้เกิน24โวลต์เดี๋ยวเอาซีเนอร์ตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมมาถอดออกก่อนนะก็ดูดตรงนี้ออกเลยนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนี่คือซีเนอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมหาตัวใหม่มาซีเนอร์เขาจะทำหน้าที่กั้นไฟไว้ไม่ให้เกินค่าที่ตัวของเขาเองนะครับตัวของเขาเองกำหนดไว้นะประมาณนี้นะผมจะต่ออย่างนี้นะครับต่ออย่างนี้ประมาณนี้นะครับจะได้เห็นด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวจ่ายไฟเข้าไปครับคราวนี้มาลองวัดกันดูว่าจะได้ไหมถ้าเปลี่ยนซีเนอร์แล้วไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ดูทรานซิสเตอร์ไปคราวนี้นะครับแต่ยังไงซีเนอร์ต้องค่อม24โวลต์ก่อนตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาวัดกันเก็บไว้ก่อนนะครับลงมาต่ำๆครับคราวนี้โอเคผมจ่ายไฟเข้ามานะตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาปั๊บจ่ายเข้ามาเสร็จเราวัดค่อมซีเนอร์ครับตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นตรงนี้ลงกล่าวนะวัดค่อมเข้าไปตรงนี้ครับเนี่ยได้13โวลต์นะเนี่ย13โวลต์ออกเท่าเดิมแต่ว่าผมจ่ายไฟมา23โวลต์พอวัดค่อมตรงนี้ได้13โวลต์นะครับตรงนี้เป็นกล่าวนะเทียบกล่าวไปก็ออกจากตรงนี้ครับออกจากตรงนี้ก็จะได้12โวลต์13โวลต์เนี่ยครับเข้า13โวลต์เข้าขา B 13โวลต์ออกขา B ก็12โวลต์หน่อยๆเพราะฉะนั้นไฟมาตรงนี้ไฟมาตรงนี้12โวลต์ไฟมาจากตรงนี้อยู่ที่23นะครับไม่ใช่60นะคราวนี้ผมจะเปิดครับผมจะเปิด60โวลต์เข้ามาเปิดปั๊บเข้ามาเปิดแล้วรีเลย์ทำงานมีเสียงแล้วนะครับในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะคราวนี้เปิดเสร็จเรียบร้อยวัดคอนแทคก่อนคอนแทครีเลย์อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือคอนแทคเขานะตัวนี้เขาจะช็อตกันเนี่ยช็อตแล้วปื๊ดนะครับปื๊ดแล้วนะช็อตแล้วนะช็อตเสร็จเราวัดค่อมรีเลย์ครับวัดค่อมรีเลย์เมื่อกี้จาก10กว่าโวลต์นะครับ11โวลต์ตอนนี้ได้24โวลต์รีเลย์ทำงานแล้วซีเนอร์มีปัญหานะครับคอยรีเลย์ครับคราวนี้คอยรีเลย์ตรงนี้เราก็วัดได้ประมาณ10กว่าโวลต์ถ้ารีเลย์ทำงานปกติวัดค่อมรีเลย์เข้าไปจะต้องได้เท่ากับที่เขาจ่ายเข้ามาคือ24โวลต์อันนี้ไฟมา60โวลต์เป๊ะนะครับไฟมาจากด้านนี้นะผมจ่ายเข้ามา60โวลต์นะเนี่ย60หน่อยจ่ายมา60โวลต์ครับผ่าน R1K ตรงนี้นะครับผ่าน R1K ตรงนี้ R1K นะแล้วก็มาที่ขา C ได้40โวลต์จาก40โวลต์นี่แหละครับเขาจะจ่ายไฟออกมาอยู่ที่24โวลต์เขาจะจ่ายมากจ่ายน้อยเขาจะอยู่ที่ทรานซิสเตอร์ขา B ตัวนี้ขา B ตัวนี้รับไฟมา24โวลต์นะครับ
ก็สั่งให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จ่ายออก24โวลต์โดยประมาณนี้แหละเขาคำนวณมาแล้วเราเอาเข้าใจง่ายๆว่าขา B เข้า24ก็ต้องออก24เมื่อกี้ขา B เข้ามากอยู่เหมือนกันเข้าประมาณ5-60โวลต์เหมือนกันแต่ซีเนอร์ตัวนี้เสียก็เลยค่อมไว้แค่11โวลต์ครับก็ได้แค่11โวลต์เข้า11โวลต์ออก11โวลต์รีเลย์ก็เลยไม่ทำงานครับเดี๋ยวทำบ้างเดี๋ยวไม่ทำบ้างตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้วดูวงจรนิดนึงตัวนี้นะมา60โวลต์ผ่าน R ผ่านอะไรมานะครับจนมาถึงขา B ตรงนี้ได้24โวลต์ได้24โวลต์ ZD ตัวนี้ซีเนอร์ตัวนี้ก็เลยค่อมไฟ24ก็เลยจ่ายเข้าขา B 24เพราะฉะนั้นจ่ายออกจากขา B ตรงนี้ได้24โวลต์ครับจะจ่ายเข้ามาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ในวงจรเราวัดได้ประมาณ40-50จ่ายเข้ามา40-50โวลต์แต่ออกจากขา E ตรงนี้ได้แค่24เพราะว่าไฟที่ขา B มา24ตรงนี้จริงๆอาจจะมามากกว่านี้นะครับเพราะว่าซีเนอร์ตัวนี้คุมไว้อาจจะเป็น20โวลต์30กว่าโวลต์อย่างนี้ก็ได้แต่ซีเนอร์เขาคุมไว้ครับซีเนอร์คุมเสร็จเราก็ส่วนเกินเขาก็ดึงลงกราวไปแต่ตัวที่เสียเขานี้ตัวที่เสียเนี่ยดึงลงกราวมากไปหน่อยผ่านได้แค่10กว่าโวลต์ครับ10กว่าโวลต์นะมาดูตัวเสียครับคราวนี้เดี๋ยวปิดไฟก่อนตัวเสียนะตัวเสียปกติเลยครับปกตินะวัดเป็นไดโอดก็ปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแต่ต้องดูค่าเขานี่ครับได้ 0.6 เหมือนเดิมนะครับ 0.6 เหมือนเดิมเนี่ยวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างลองดูครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างปกติเลยเนี่ยไม่ช็อตไม่รั่วอะไรนะครับก็เดี๋ยวมีตัวดีผมมีตัวดีๆอยู่เยอะเลยอันนี้ซีเนอร์24นะซื้อมาขนาด1วัตต์เลยครับอันนี้ตัวดีนะ24เหมือนกันลองดูครับได้ 0.7 มีนิดหน่อย 0.7 แต่ตัวนี้ได้ 0.6 ครับวัดแบบนี้มันก็ดูอะไรยากอยู่เหมือนกัน 0.66 อันนี้ 0.7 ไม่ขาดไม่ช็อตเนี่ยวัดก็ไม่ขึ้นอันนี้ล่ะก็วัดก็ไม่ขึ้นเหมือนกันแต่เวลาใช้งานจริงค่อมไฟแล้วไม่ยอมให้ไฟผ่านครับจะเป็นซีเนอร์ด้านหรือเปล่าประมาณนั้นด้านนะครับรอยต่อจังชั่นเขามีปัญหาเขาทำงานมากๆเขาก็เสื่อมประสิทธิภาพลงอันนี้คือแบบอาจจะเรียกว่าสุดยอดเลยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับที่ผมซ่อมนี่วัดอย่างนี้วัดยังไงก็ไม่เสียครับก็เหมือนกับที่หลายท่านถามว่าซีเนอร์ก็ไม่เสียอะไรก็ไม่เสียแต่ทำไมไม่ทำงานนะครับเราต้องวัดค่อมอย่างนี้เข้าไปนะครับซีเนอร์ถึงจะทำงานได้คราวนี้ลองดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อความรู้ของเรานะครับปึ๊บทำนะเปิดปั๊บทำปั๊บเลยนะครับทำงานแล้วนะอันนี้คอนแทคนะวัดคอมเข้าไปครับวัดคอมได้24นะผมปิดนะผมปิดเสร็จผมเอาซีเนอร์ออกนะเอาตัวดีออกผมเอาตัวไม่ดีใส่บ้างนะครับตัวไม่ดีใส่นะตัวเสียใส่เข้าไปเอาให้เห็นเลยนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งด้วยนะครับว่าเราซ่อมมาบ่อยๆเราก็มาวัดตรงนี้ก่อนก็หลายท่านดูคลิปไปก็เอาตรงนี้แหละครับรัดประสบการณ์นะครับไม่ต้องไปหาอะไรยากนะครับแต่ว่าให้รู้หลักการในการตรวจซ่อมนะอันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้ได้24ตอนที่ได้เท่าไหร่ลองดูครับเปิดไฟเข้ามานะครับ3 2 1รีเลย์ทำงานเหมือนกันครับทำแล้วนะรีเลย์ทำงานเหมือนกันรอบแรกๆเนี่ยเขาจะทำนะครับเนี่ยทำนะครับทำนะแล้วดูไฟครับดูไฟที่ค่อมรีเลย์นะเมื่อกี้ผมค่อมอันนี้กาวนะค่อมเข้าไปได้เท่าไหร่ครับได้12ครับเนี่ยได้12โวลต์เมื่อไฟเข้าขา B 12ไฟออกก็ต้องออกไม่เกิน12ประมาณ11-12โวลต์อันนี้ไม่ใช่หลักการทั่วไปของทรานซิสเตอร์นะแต่ว่าเขาคำนวณมาทรานซิสเตอร์แบบนี้นะครับไฟเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นประมาณนี้เขาทำหน้าที่เป็นสวิตช์แล้วก็เป็นวอลลุ่มในตัวเนี่ยครับวัดคอมรีเลย์ครับเข้าไปได้12โวลต์เป็นรีเลย์24นะผมปิดคราวนี้ผมปิดแล้วนะปิดไฟนะครับปิดไฟแล้วเขาทำงานไหมเขาไม่ทำแล้วนะปิดเขาไม่ทำแล้วผมเปิดครับอีกรอบหนึ่งคราวนี้เอาง่ายๆเอาเห็นชัดๆตรงนี้หน่อย
ผมเปิดนะเปิด60โวลต์นะปึ๊ดเข้าไปเปิดแล้วไม่ทำงานครับเปิดแล้วไม่ทำงานปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับวัดที่คอนแทคนะคราวนี้วัดคอนแทคนะนี่ครับคอนแทคไม่ทำงานครับคอนแทคไม่ต่อแล้วนะผมปิดเลยปิดนะครับปิดแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมติดตั้งตัวนี้ใส่นะโอเคครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยซีเนอร์ไดโอด24โวลต์นะครับอันนี้ผมใส่ขนาดใหญ่เลยนะ1วัตต์นะครับคราวนี้ลองจ่ายไฟเข้ามาครับจ่ายไฟเข้ามาดูนะจ่ายตอนไหนก็น่าจะทำงานในตอนนั้นในทันทีนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำนะลองดูครับจ่ายไฟเข้ามานะครับ60โวลต์นะครับ3 2 1ทำแล้วนะทำแล้วเนี่ยครับทำแล้วนะวัดค่อมเลยครับวัดค่อมไฟตรงที่เราเคยวัดตรงนี้นะครับจะได้24โวลต์ค่อมรีเลย์ต้องได้24โวลต์เพราะฉะนั้นวงจรนี้ถ้าใครเกิดได้ซ่อมขึ้นมาจ่ายไฟเข้ามาแล้ววัดค่อมตรงนี้แล้วได้อยู่10กว่าโวลต์อย่างนี้นะครับแสดงว่าซีเนอร์มีปัญหานะครับให้จดเช็คซีเนอร์แต่ถ้าวัดแล้วไม่มีไฟมาเลยวัดแล้วไม่มีไฟมาก็ดูที่ตัวต้านทานนะครับดูต้านทานดูคาปาซิเตอร์ดูตัวต้านทานแล้วก็ดูตัวทรานซิสเตอร์นะครับพวกนี้นะ2-3วงจรนะครับ2-3ตัวนะวงจรเขาก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผมก็เขียนแล้วก็สเก็ตขึ้นมานะครับเราก็ต้องฝึกเขียนวงจรนะครับถูกผิดไม่เป็นไรนะตรงนี้ผมก็คร่าวๆเหมือนกันอาจจะถูกอาจจะผิดด้วยนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าตามหลักการก็ประมาณนี้นะครับโดยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ลองกันดูนะครับโอเคครับประกอบแล้วนะแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเอาแค่ทดสอบก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ต่อสายอะไรเข้าที่เข้าทางทั้งหมดนะครับเอาโดยประมาณนี้ก่อนนะแค่ทดลองว่าเปิดเครื่องติดนะครับเปิดเครื่องติดแล้วก็ไม่ดับนะครับตรงนี้เครื่องนี้มาในการที่เปิดสักพักแล้วเครื่องก็ดับไปนะครับพอซ่อมเสร็จเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้นะครับจากนั้นก็มาลองระบบติ๊กนะครับระบบติ๊กก็ไม่ทำงานนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้สอบถามเจ้าของว่าใช้งานติ๊กไหมนะครับแต่ก็เห็นแล้วก็ซ่อมไปเลยนะครับก็ลองตรวจสอบดูคราวนี้เปิดเสร็จแล้วเราก็จะทำให้ระบบติ๊กทำงานครับคราวนี้เราก็จะสั่งระบบติ๊กเดี๋ยวผมลองดูยังไงดีประมาณนี้แล้วกันนะครับลงมานะครับลองดูนะเปิดนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะเปิดเครื่องทำงานนะครับได้ยินเสียงพัดลมแล้วนะผมจะกดติ๊กนะครับกดสั่งให้ติ๊กทำงานนะถ้าทำงานได้ก็จะมีเสียงโซลีนอยด์แล้วก็ชุดไฟอาร์คตรงนี้นะครับไฟแรงสูงจะกระโดดนะครับ3 2 1เนี่ยครับทำตามมือผมกดนะครับผมลองต่อตรงดูนะครับต่อตรงแล้วนะตอนนี้ไฟมาเต็มที่เลยนะครับออกเท่านี้ไฟจะออกประมาณเท่านี้ไม่แรงมากนะครับโอเคถือว่าสำเร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปประกอบนะครับประกอบแล้วก็ไปทดลองเชื่อมดูนะครับทั้งระบบ MMA ธรรมดาแล้วก็เชื่อมแบบติ๊กตรงนี้ดูนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ